กรณีที่เครื่องซักผ้า2 ถังซักมีเสียงดังมากนะครับ วิธีแก้ก็คือนี่นะครับ ให้ถอดถังส่วนบนกับส่วนล่างแยกออกจากกันประมาณนี้นะครับ จะได้ง่ายต่อการซ่อมนะครับ สาเหตุก็คือตัวนี้นะครับนี่นะครับแค่เอามือหมุนนี่ก็เสียงดังมากนะครับนี่ก็ให้เปลี่ยนตัวนี้นะครับ โดยการหมุนน็อตออกนะครับคลายน็อตออกแล้วก็เปลี่ยนได้เลยนะครับ ดึงออกเปลี่ยนตัวใหม่นะครับแค่นี้ก็หายนะครับ